วิธีการใส่น้ำลงไปในถุงเจลเก็บความเย็นค่ะที่ปากถุงจะมีพลาสติกใสๆยื่นมาแบบนี้นะคะให้หาไม้ยาวๆหรือว่าตะเกียบก็ได้ค่ะแทงลงไปในรูเพื่อเปิดปากรูให้กว้างขึ้นแล้วเราก็เทน้ำใส่ลงไปได้เลยค่ะตอนนี้น้ำก็จะเข้าไปอยู่ในถุงแล้วตูนจะเทน้ำถึงขีด400 ml นะคะเมื่อเทครบเราก็ดึงตะเกียบออกและลูดปิดปากถุงตรงที่เขามีรอยซีลไว้อะค่ะลูดให้แน่นเลยเพียงเท่านี้น้ำก็จะไม่รั่วไม่ซึมออกมาจากในถุงแล้วเอาเขาไปแช่ไว้ในตู้เย็นสัก1 วันค่ะเขาก็จะแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งเทียมให้เราแล้วเวลาจัดส่งลูกค้าก็แพ็คลงกล่องโฟมแบบนี้เลยนะคะ